ผู้สูงวัยนี่ยังมีอยู่มากมายในละแวกถิ่นฐานที่ผมอยู่อันนี้ผมก็อยากจะกระตุ้นคนสูงวัยได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆเช่นว่าแนะนำเรื่องราวผ่านวัตถุโบราณที่เก็บเอาไว้เนี่ยมาถ่ายทอดเรียนรู้ให้กับคนรุ่นใหม่กลุ่มเป้าหมายของเราคือกลุ่มผู้สูงอายุเราต้องสอนเขาและต้องทำธุระผู้ที่มีอำนาจกำหนดนโยบาย And you ask people to rate themselves from 1 to 5 or to find out from someone from in their own words. การได้มาอบรมใน2วันนี้มันทำให้ได้เห็น Big Picture ว่าเนื้องานของเราเนี่ยมันยังขาดตรงไหนจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหนและในส่วนของวิธีการ how to ที่จะไปสร้างความสัมพันธ์หรือทำงานร่วมกับพันธมิตรอื่นๆมุมมองใหม่ๆนะคะจากการที่เราได้มาเรียนรู้ในโครงการนี้นะคะในเรื่องของการทำงานที่อาจจะเป็นระบบนะแล้วก็การทำงานกับ partnership แล้วก็ที่สำคัญที่คิดว่าได้ประโยชน์มากหรืออาจจะนำไปปรับใช้ได้มากก็คือในเรื่องของการประเมินโครงการนะคะพอเรามาอบรมเราก็ต้องอยากได้ความรู้นำกลับไปคิดในกระบวนการทำงานของพวกเราแต่ว่าสิ่งที่มันแฝงมากกว่านั้นเราได้ทั้งเครือข่ายเราได้ทั้งวิธีการดำเนินงานที่เป็นของส่วนต่างประเทศเราได้วิธีการดำเนินงานซึ่งเป็นส่วนของต่างจังหวัดด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราได้มาพบปะผู้คนซึ่งประกอบไปด้วยหลายๆเจนในนี้เรารู้ว่าความต้องการที่แท้จริงของผู้สูงอายุเขาเป็นยังไงแล้วเราก็ไปปรับใช้ได้เนี่ยค่ะIt's been amazing to see the things that we share in common in our programs and whether they be challenges or opportunities, but also to see what's different and understand the context here and how our communities are different and the challenges that we face are different too. I think from the last 2 days, probably the one thing that has really stayed with me is the importance of involving community and having the community at the heart of your plans from an early stage. But yes, that involvement of community, I think, has come through very strongly and is very important.